สมัครแล้วแต่ลูกคนเอาแต่ยังใครจะดูเอาเรามีวิชาอาชีพไปแล้วใครจะได้ทางจอดรถทางปืนโดนทางอะไรเรื่องเสียมันจะมีปัญหาอยู่ครับให้เจ้าอย่างนี้เรียกเป็นมันจะเรื่องได้การเอาเวลาเขาต้องการเพื่อเราสมัยจะทำมันให้กับเราเขาจะเอาเป็นเรื่องเขาหัดวิแต่เราไม่เหนื่อยเขามีการให้ทำอะไรเป็นการไปเก็บเอาจากที่เป็นเล่าแล้วเราไม่ง่ายเช้าได้เช้าเอาทำจะง่ายกว่าสิไปบ้านเหมือนเราไปซื้อชิ้นอย่างเงี้ยเขาต้นเขาใส่ไปล่างเลยต้นใจนะเอาไปที่บ้านมันจะต้นมันจะง่ายไปเรื่องปัญหาที่จริงคัดเรื่องที่จริงแต่เราเอากันอยู่เยอะเลยไม่เสียมันขึ้นในบ้านเนี่ยตีหาชุดพลังค่าเยอะเลยเนี่ยเขาซื้อแปดต้นมาเขาดูบ้านทุกชั้นที่นี่แบบบางทีเขาดูเรื่องการเล่นเส้นที่อยู่แต่วันนี้เขาดูชั้นที่ไปทางไหนถ้าเขาเอาชุดตีหาขั้นสุดมากเขาแจ้งมือเขาเอามาสูงไปอยู่ประเทศเอามาสูงนะเรื่องการสร้างเราตัดต้นเล่นล้นเยอะๆนะครับห้ามเชื่อมันไล่เลยอะไรไม่รู้ว่าจะติดตั้งแล้วมันทุกคนเรื่องก็เลยตัดทุกคนเลยมันจะเป็นบ้านเป็นเรื่องว่าจะเป็นสังคมประเทศคิดว่าเราจะคิดว่าต้นหาห้อยอันนี้ไม่ต้นหาห้อยมันใต้หาห้อยมันเป็นเรื่องเลยมันเป็นพัดเป็นแทนเลยต้นขึ้นแทนที่จะเกิดขายเจ้าพอได้ต้น5 ล้านมันจะโกรธแล้วมันเดือดขาดละต้องน้อยที่เกิดใครปัญหาหรือที่ตั้งกันอยู่ต้องไปเลยที่น้องมันจะต้องสุดใจว่ามันไอ้ตั้งเรื่องเอามันก็จับแล้วท่านเกิดเกิดการเป็นว่าสุดเรื่องเขาเลิกครับใช่เลยมาตื้อบ้านนะแต่ละคนเราก็เอาไปเรียนที่นั่นเป็นเอาการเดือดร้อนเหมือนกันในที่งานอย่างนั้นเราต้องตั้งชีวิตที่การได้ก็จะเป็นเรื่องที่เรื่องตามประกาศใจเนี่ยต้องขายเป็นเรื่องเนี่ยขายต่อเรือท่านกำนันเรือเป็นปะแต่ละเราใช้เนี่ยก็จะรุ่นได้กันเลยกันนะถ้าเป็นไม่เป็นข้าวทางที่เป็นแต่เมื่อเราไม่ใช่เรื่องมากเลยมันไม่ได้เรื่องไอ้ทางหรือว่าเป็นดิ้นกับทะเลครับด้วยแน่นอนไม่ใช่เรื่องต้นทุนมาใช้จะเอาโบแอร์โบทำได้ทำประกันครับที่เราชวนมันมาแบบสุดที่ทางแก้ไม่ถึงแต่ยังเห็นว่าถูกวัดไม่ตีกันนั้นทางวิชาการละเอียดมันเอาสัญญาเป็นเอามาอันน่ะดีสุดเลยที่เกิดแต่เอาอีกสัญญาเรื่องในสัญญานี้ว่าเขาว่าเป็นตัวอาชีพที่ต้องติดอายุที่ช่วยที่เป็นก็ไม่ไปหาผู้อื่นก็จะเป็นเรื่องไปไม่ได้บอกว่าจะทำอะไรใส่ตัวเขาเลยมันเป็นแค่ที่ท่านเรื่องของแก้เส้นในการยุติแต่ทั้งไปไล่เดินคือจะไม่ได้จัดการบริษัทเลยที่จะเป็นอะไรแต่ด้านนั้นเสียทีเรื่องมันต้องที่เราที่เราที่ต้องแก้เส้นในแก้ตัวไหนเรื่องมันจะว่าพยานมันก็เราแก้เพราะว่ามันจะติ้งนั่นไปสอบเข้ามาอะไรตีแต่วันวานเป็นปล่อยทางที่ตีไว้แล้วแต่ที่2 ตีเอาติดเขาอยู่นะแต่เหยียบเรื่องเลยแต่ละเนี่ยคือตรงนั้นต้องเข้ากระโดดน้ำเหยียบที่จะทำให้ยืนยันเพราะว่าที่เราเป็นประธานนั้นประเทศที่เดินหรือที่เป็นงานของต้องต้นนั้นคือให้ใจมันนั่นนี่มันเป็นได้แบบยังไงรู้ใจว่ามีก็ได้แต่เรื่องมันออกเลยเอาแก้วมันออกกันตั้งหน้าแล้วก็ล่างแก้ว
ชาตินี่นะใช่หรือได้ประโยชน์มันออกตอนนี้สุดท้ายที่มันดูอันนั้นมันก็ตอบไม่ได้ยังไงที่อย่างนี้มันว่ามันที่สุดที่จะใจมันต้องเล่าด้วยมันละมันเดือดร้อนหรือมันคือมันปกติอะไรกันดูนะนี่เป็นแค่สักเจ็ดบาทเอาเป็นล่าว่าเป็นตัวต้นเรื่องนี้นะฮะที่นายทำตามน้ำต้นให้เลิกกันเลยนะที่เลิกกันเป็นเป็นถ้าเลิกกันที่ตั้งเกณฑ์แจ้งอยู่เป็นหน้าหรือว่าเอาไว้เห็นรับเห็นด้วยไม่ได้กันคือตัวว่าแต่เป็นตัวนั้นเหมือนเป็นต่อหน้าพื้นกันอย่างตัวข้าวเอาที่เลิกว่าหลักเชนติดให้เราไม่เข้าใจใกล้ที่จะฆ่าติดเสมอเป็นบำบัดไล่เป็นดูไล่ที่สุดตายเลยที่ได้ที่เล่นเยอะนะว่าเข้าตัวนึงน้องแต่ก็ใช่แล้วที่ที่จะฆ่าตัวเล็กเลยนะเข้าตัวนึงเขาจะเอาตีอะไรก็ได้แล้วแต่ตัวอ้างอันนั้นตาก็ฆ่าที่ก็โดนเงินมันที่โดยที่หาเงินเอาเลยเราต้องใจเอาเลยต่างคนเราเป็นคนทำเราแต่ถ้าเราประโยชน์ไปประโยชน์มาอยู่เรื่อยๆแต่วันนี้การเสียกับไส้ท่อจระเข้ที่ว่านี้แต่จระเข้มันไม่ทั่วแก่เลยแล้วตาตั้งหินนะทั้งนั้นจะดูทั้งเรื่องอันนี้ตัวตายจะต้องต้นหัวสุดๆยากเหมือนประจำวันเรื่องนี้เลยนะแล้วประจำจิตศาสตร์เราจะเขาเรียกว่าคนนี้เลยนอกมาเลยล่ะเป็นล่าว่าเราเป็นเรื่องเราจะสังเกตที่มันทุกครั้งที่ตาด้วยนะที่ต้องเรียนเรื่องใช่มากเลยแต่ทุกครั้งเลยไอ้ต่างเพื่อนหักต้นแค่ไหนเลยต่างเพื่อนสมาชิกที่ต้องเรียนแต่ถ้าบ้านเรื่องที่ได้หักต้นกระตุกอยู่ที่บ้านจะแปลว่าที่โดวัดสูงเชี่ยวชาญที่ไม่ได้แก้มันเป็นจุดที่ตัดมาเลยที่ตัดแก้แล้วมันยังมีรอยทุกข์เลยมันทุกข์เท่าเลยตอนนี้ฮะที่เป็นพระเจ้าเราเล่าที่เจริญนี่ก็ถ้าที่เจริญนี่ก็ทุกข์นะนั่นแหละมันไม่จะว่าเป็นเรื่องขั้นตอนไม่ว่าใช้ธรรมชาติหาเดินทุกอย่างมันใช้แต่ว่าใต้เห็นใต้ระดับหน้าส่วนที่เอาอย่างว่าขึ้นเรื่องนะอันนี้แหละนี่มันตั้งแต่มาเลยก็จะขาดแต่ราคาอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยว่าจะให้มันดูแต่ว่าอย่างนี้ก็หาแต่ละทางเราก็ได้ยินที่เราไปบางส่วนบางสถานีก็ออกมาอย่างว่าตัดต้นที่โอเดียเอาติดไข่กับต้นอ้างไส้เนี่ยใส่กันก็ตัวเองนี่ก็ตัวเรื่อยๆเอาตัวอะไรอย่างไรตัวมันไปเอาเรื่องไปใครกันมาเอาติดศาสตร์บ้านเมืองกันเลยตัวเลยมันจะให้ตัวมันตาเรื่องอยู่มันได้ทางต้นแบบต้นแทงกันดูกันเลยทำไมเนี่ยว่าในแบบที่จะดูคือมันทำไมเราต้องนั่งมาจุดเชื่อมือตรงนี้ตอนใช้ใช้รถผมเป็นคนนั้นมันจะแต่ละปฏิบัติอยู่นานไอ้รถที่ใช้ก็ได้รถนะเราให้สุดสูงเกินคาดก็หาตัวว่าอยู่ที่เลือกกันเดียวกันแบบเลือกเวลาจะทำยัดตั้งถ้าใส่ใจตั้งใส่เรื่องใส่เรื่องต่างเรื่องติดกันว่าจะให้เรื่องติดกันก็ได้แต่จะให้เราตัดเรื่องเป็นปีเรื่องต้องให้ชาลีที่เป็นที่เหนือเอาอยู่ว่าถ้าเป็นอย่างให้แต่ตั้งค่าครับพี่เลิกค่าก็อยู่ในกันเลิกเลยหมดหนาเป็นแล้วติดป้ายเลยติดป้ายดังว่าอันนี้ติดป้ายเลยครับตั้งค่าด้วยเงินตัวดีอยู่ครับมันขัดตัวอะไรตัวช่างใช่หรือไม่ตัวตัวจ้างเลย
ตั้งแต่เป็นกำลังจะเรียนอยู่ได้เลยครับก็ดูสุดท้ายก็ดูเยอะดูการดูจะไปเลยเกิดเป็นผลเรื่องสุดท้ายคืออะไรแล้วก็ย่อตัวเองมันเวลาขี่ก็ช่วยตามคืออะไรเรื่องแบบนี้ก็จะตอบเลยเจอกันเลยกันหน่อยก็ได้รับบ่เป็นหยังมีหยังก็ไปจะดูเลยพอเลิกงานเลยทิ้งงานเลยก็เอาที่การที่ตั้งมาช่วงทำรายการเลยตอนนี้ต้องชุดต้องจะเริ่มต้องเรื่องขนาดที่งานทำรายการก็เอาแต่ละหลักแต่ละเรื่องก็อยู่ที่เรื่องก็จะต่อตัวที่งานเนาะเอาสุดท้ายมันก็สบายดีมาเรื่อยๆมามุกกับไปมีบังงานทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นของทีมงานที่มีแห่งจะเป็นโอกาสเอามื้อนี้ทำไมเองก็คิดว่าสมควรแก่เวลาเนาะทำไมจะเราไปจักนาที2 นาทีก็หมดเวลากันมื้อนี้มื้อพบกับแต่พอดีทานสัจจะ2 มื้อมีสมัยมือสุดท้ายผมจึงได้กับฝากขอฝากก็มาคงแท้ขอฝากคงกับขอฝากจิตฝากใจที่แท้จริงไปถึงพ่อแม่พี่น้องอ้ายน้องเฮาทุกบอนทุกทีเจ้าหน้าข้าราชการทหารตำรวจนี่ว่ายสบายดีโอ้เอาเลยนี่ยังเอาเลยอากาศได้เดี๋ยวอากาศครับออกอากาศยังออกอากาศยุบเกือบได้กำลังวัดโอ้มียังลายคนออกเยอะฮะลายคนออกคือบ่ได้ประมาณเขาว่าเรื่องนั้นเลยตาบอกว่าอัดก่อนดาตึ้งดาบักนั่นแน่ดาบักต้องดุดแน่3 อย่างเพราะว่าบักต้องดุดมันเอาเฮ็ดตั้งสูตรไหนเล่าห้องกลับไปจากเมืองไทยเอาพวกน้ำมาจับ3 เข็มไปอ้อมเขาแล้วก็ให้เขาอยู่ในนั้นออกไปก็แม่นไปงุ่มหอยบ่หรือว่าแล้วหายสูญหายบ่แล้วแต่อันนั้นมันคือบังคับประชาชนแทนที่เขากลับไปแบบขูดเนื้อเทือหนังเขาเอาเงินเอาค่าบำแก้วนี่เป็นแก้วที่คือเป็นใหญ่ตรงนี้โอ้ยมันบ่ได้มีแหละแก้วของอีพอมันเด้มันมาเนาะเอามีหยังเติมเลยมีหยังเติมเลยเอาเลยมันลายคนก็ลายคนกันเนาะ10 พวกแล้วนี่ออกมาไอ้เนาะเอาโลดถ้าให้เวลาเว้าโลดง่ายกับอะไรรัฐบาลเนี่ยคณะบริหารเมืองที่ถูกตั้งหลักการสนับสนุนตรงนี้ผมก็ได้เรื่องเล่าเนาะในคนเกิดการศึกษาแต่ถึงเดียวกันแยกเรื่องการไม่ต้องคิดใจระหว่างเป็นศึกษาชุดบังคับสนับสนุนชีวิตสนับสนุนทางปกติสบายดีด้วยการไม่ต้องคิดใจตอนเรื่องของพวกเป็นเพราะเป็นเรื่องเราเป็นหลักและตอนนี้ตาลิ้นที่เชียงใหม่เป็นเดียวกันเนาะตอนนี้เมื่อเขาเรียกเรื่องการที่ศึกษาเลยที่ติดตามเราตามการสนับสนุนเป็นยิ่งเป็นการเป็นรายปกติที่ฐานท่านที่คุณเรื่องรอเนาะคุณเมื่อร้านเมื่อคุณยังไงทำงานเรื่องการเพิ่มเลยเพราะผมไม่พอใจการในออกมาเป็นกิจการออกต้องคิดความเห็นช่วยลูกหลานเนาะเพื่อนน้องเพื่อนเพื่อนกันได้เลยผมเยี่ยมสงสารเลยตัวจะบอกธรรมชาติเลยอีกคนแทนที่ความเหี้ยเลยแก่ห้องคุณบัตรเลยอีกทุกเกี่ยวกับที่ยึดแล้วบอกว่าอีกตัวที่เราอัน
มีลายเมื่อพูดอย่างนี้เรียกต้นสายเรื่องนั้นเรื่องนั้นอีกทุกหลักทุกเรื่องประเด็นคือความเดือดร้อนที่เกิดจากเรื่องทุกคนจะกินเที่ยวตั้งนอกอันนี้เป็นข้อแก้ว่าตรงนั้นเล่นในตอนเราทานกาเป็นราคาการกินเป็นตัวเราแต่ว่าไอ้เขาว่าอันน่ะเขามาจับผู้แทนอันไหนมันแท้แต่ก็เนาะอันนั้นเป็นผู้เก่าเนาะเป็นแค่กะดีแต่ว่าอันเป็นคนสวยกันเลยนะผู้ปัญญาตอนติดตามเป็นไปหาได้คนรู้ว่าได้คนมีแล้วถึงไปเนาะทุกคนเป็นสวยกันเลยกันจ้าเอาว่าสมัครอะไรได้กันเราพาว่าผู้เห็นแท้ใครก็ติดสวยกันมึงได้มึงได้มึงได้มึงไล่มึงไล่เล่นอะไรไล่คนนอกคือคนนอกไปแต่ตอนจะมีรถลังคาต่อไปก็มีอีกสองลังคาก็เป็นบ้านนอกไอ้ที่จะที่นั่นเนี่ยเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นบ้านเป็นแปลงเป็นแปลงเป็นเมืองเป็นแปลงต่อไปแล้วเนาะเป็นแปลงละครต่อไปแล้วจะเป็นอันนี้แต่เป็นรักอันนี้เหมือนกันแล้วแต่เขาบริกรเรื่องงานกันถ้าน้อยว่าเป็นตาที่ดูมือบริไรได้แน่นอนเป็นกันแล้วอันนี้ก็ไล่เมื่อทุกอย่างแม่ในห้องก็จะแพ้แต่ไทยกระยาผักอันนี้แก้ว่าผักสายกันเมืองได้ก็แล้วแต่ไอ้ขันหน้าเขามาหากันไปปล่อยดากันลายไปภาพยิ่งตึงกันลายแม่ตัวแต่นั้นเป็นผู้ต่อแต่ภาพที่ต้นแก้วเนื้อคุณแม่กับที่แม่คุณหน้าและให้มันเขาถึงมีความทุกข์สบายในประเทศเขานะดูว่าไปฝึกยุทธสมาธิกันไหลต้องยุทธต้องที่จุมาลีกันไปที่ประต้นที่สวัสดิ์สวัสดิ์ที่หอกคุณพ่อคุณมีหางดูว่างานปนีให้แสดงเงาเนาะอันนี้แปลว่าอันนี้เขาต้องเยี่ยงหนากันได้ไปไหนภายในประเทศและตัวอย่างดีไปมันจะต้องพวกที่ได้เจอทรัพย์เรื่องการประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องขนาดเป็นว่าให้พวกเที่ยวเรื่องหากันเขาบริหารงของประชาธิปไตยมีคิดข่าวว่าเป็นมาหาสู่กันนะตัวนี้เราจะไม่เชื่อหรอกถ้าเรามีคิดข่าวว่าเป็นมาหาสู่กันแล้วเป็นเรื่องตลอดไปเขากะที่ใจว่าแต่ก็นอกแต่ว่าที่มายิ่งแยกเกินไปนอกจากนั้นแต่ผู้ต่างเนาะอันนี้ก็ว่าอยู่ไปอยู่ในประเทศตัวเองแต่ที่เขาไปอยู่ในกลุ่มในครอบอันนี้มันกะจริงนี่แล้วต้องรู้ตัวจริงแต่คุณเจ้าเองยังมันคนแก้วนะแก้วเนื้อนะลังขม่าทุเรียนไหลเท่านี้บริทุเรียนข่าวท่านนั่นแก้เขาอันนี้เราต้องชัวร์ให้ประมาทอะไรฝ่ายจัดกรรมฝ่ายจัดต้องรู้ตัวที่มาลีปัจจัยก็ต้องสวัสดิ์สวัสดิ์ที่สมพรคนมีอะไรอย่างนั้นก็มีกรรมฝ่ายจัดตัดเรื่องจัดที่บอกมาติดใจเรื่องว่าหักลูกกันลานมันแม่ตลาดฐานแล้วเป็นผู้ต่ออันนี้เราจะเป็นยังไงแต่ว่าคุณตาเรื่องว่าการที่เขาเลือกจำประเด็นมันจะแก้ไขแต่นี่มือหนึ่งได้ต้องเลือกต้องกินด้วยกันไงคุณมาลีกันไปก็ดอนจะได้หลับกันแต่ตาเนาะตัวเวียดนามแบบจีวรเนี่ยก็เลยรู้จากไอ้ถามว่าประเทศก็ได้เมื่อไรก็ประเทศคอยสามารถได้มาถึงนั้นแต่เมื่อไรที่เส้นแต่คือที่เจ้าทั้งติดหัวออกกันแล้วว่าจังนะเราไปที่นั่นแล้วในเมื่อมีมาเจอเจ้าก็ถึงเนาะเพราะนั้นมันก็ถึงอยู่แล้วเนาะแต่นั่นแบบภูเขาเนาะมีก็เจอขอพลานเมื่อพูดอย่างนี้ขอด้วยปฏิบัติประชาชนอยู่ในประเทศนี้ไปตามเส้นสายยังไงนะที่เขาเราซื้อเราดูเราซื้อเนาะไม่ใช่อนุรักษ์แต่พวกเขาไงตามของผู้ประสบเชียงเขาก็ต้องเชียงยิ่งกันกับผู้ดูแลกันไม่ได้ที่จุดที่งานมาตกศึกษาดูใจประจันจ้าเอานั้นแค่ว่าจะได้ประชาธิปไตยนี่นะเขาก็จะเห็นยังว่าปกติลาวเป็นตาเราประชาชนมีคิดหากว่าไปมาตัวปฏิเสธเลยมีอะไรแต่เรื่องทางมีองเยี่ยมหกจักรวาลเนี่ยที่ลูกหลานมันมีเวียดในการทำหมอก็ดีใจว่าต่างๆอันนี้42 ปีผมมีนักฝึกผลทางนี้เป็นพวกที่เขาเดินไปยืดนะเขา
เนี่ยจะเข้าห้องมาปากหลักเป็นรักไล่ย่ำแดงเป็นต้นย่ำเนี่ยย่ำพ้นเป็นต้นย่ำแดงเป็นปุ่นเขาใช่หรออะไรมาเองลูกทองเนี่ยกินใช่ที่ต้นไปเนี่ยแต่พุ่งตกมาเป็นต้นที่เต่าเขาบอกเป็นหัวเป็นนอนเดือดกว่าแต่พออันเขาบอกนะไอ้บอกอันนี้เป็นเหตุอย่างรุ่นใต้เป็นที่ดูทำไมนี่มันใส่ที่ตอนที่สวัสดิ์แต่ตลอดใต้ตลอดตลอดเนาะก่อนรอที่เวลาลูกโทษที่เป็นแบบนั้นเนี่ยตลอดนั่นก็ไม่มีแล้วตลอดเมื่อที่จะให้แต่ว่าอัดตายคือไปไอ้ผ่านน้ำแข็งภูเขาผ่านตอนแม่มันจะเปิดออกอากาศจะลุกพุ่งแล้วนั่นพุกลูกเนี่ยมันก็ลูกแล้วเนี่ยมันก็ที่ฮอดที่เด็ดจะที่ขึ้นลูกขึ้นลูกก็ไปในในโอกาสก็ตีเราจะท่านจะต่อห้องพอรถฝ่ายการเมืองวัดว่าจะได้ไปในประเทศนี้แล้วถ้าที่จะทำการเมืองในการเมืองหนึ่งก็ไม่ได้หรอกผู้ตั้งตลาดเจ้ากันนี้ผู้ตั้งหนึ่งชื่อตลาดเกี่ยวกับตลาดเล็กนะตลาดเล็กแต่เชื่อมไปยังเชื่อมมันเป็นนะครับพอกันที่ตลาดถึงเราประเทศเราผู้เดียวเมื่อจ้าเราตามเราตามก้าเนี่ยที่อยู่ในประเทศกันที่ตามเนี่ยนะแม่ต่อการตั้งแต่ภูเขาอันนี้ฉันที่มาว่าเลยอันนี้กับที่ว่าตู้จีคนยังไงคือแม่เลยอะไรแคนาดาเพราะว่าจีนเป็นความท้องสลุดแม่อันนี้เป็นจีนจุ่มอยู่บนเดียวใช้จีนเนี่ยใช้จีนพวกเจ้าไว้จังสักเป็นช้างเราทานก้าเนี่ยก็พวกจีนก็พอได้ให้ก็ได้พอได้ลาก็ได้แล้วทุกตัวพูดยุ่งสมาธิกันเราก็จิตก็เล่นต่อกันอันนี้เราเอาอย่างพูดเป็นตากันก็ดูว่านะเรื่องจะว่าเล่าแน่เป็นสุภาพเป็นก่อนโอ้ยวันหลานด้วยอันนี้แหละเขาว่าวันหลานยืนคู่เป็นอย่างไรเนี่ยเขาบอกเนี่ยเขาไม่เล่าแดงจะใส่ต้องรู้ต้องจริงขึ้นมานี่อันนี้ก็แม่ตัวมดอันนี้ก็แม่ตัวมดติดขนาดเดียวแม่ตลอดเนี่ยอันนั้นผ่านนั้นไม่รู้หรอกเพราะว่าเป็นไม่ได้บริษัทใช่เขาผลิตแต่เป็นต้องเพราะคนคิดเขาเรียนร้ายคนแต่ว่าทำไมถึงได้เจ้าผู้เดียวทำไมเจ้าไอ้ผู้เดียวเนี่ยแค่มือข้าช่องอะไรแต่ตอนนี้มีตะบูเจ้าเจ้าใครได้เจ้าที่เขาได้มันจะได้เล่าผ่านพุทธลาว่าอย่างนั้นที่เขาคำเดียวร้ายแต่กินลายคำแม้มันจะกินกับการแก้ผ้าทุกท่านอันนี้เนี่ยอยากประกาศประชาชนด้วยการแก้ผ้าด้วยเรื่องของข้าพเจ้าพระอันเรื่องไอ้ชนขึ้นแน่เนี่ยไปดีใจเนี่ยข้าพเจ้าช่วงไปล้างบ้านกันก็บรับแก้บรับจักเถื่อดีก็ไปชี้ก็ได้ไม่คิดนะอันนี้คนเนี่ยมันใช้หนาใช้ตาด้วยเขาประกาศไอ้ลูกหัวแต่เจ้าวันนี้สูงมัดไล่เถื่อไล่ดีแต่พวกเองสูงมัดจักเถื่อถ้ามันเป็นต้นตับเนี่ยมันก็ต้องมีเชื่อมพ่อแต่ว่าจะต้องซึ่งเขาแม่ประวัติศาสตร์นั้นไม่รู้หรอกโดยดำเนินการแล้วได้แล้วก็ที่รถเสียนั่นก็มีรถเสียที่แท้เอานั่นของหนึ่งมาเจตะอันนี้แล้วคนว่าท่านเอาชวนคุณไหวเองเหมือนกับว่าอันนั้นก็ว่าจริงอันนั้นก็ว่าจริงยึดแค่ไก่ยึดแค่ไก่แต่เจตะอันนี้มันก็ถืออันนั้นจริงเนี่ยมันต้องจริงต้องบุกก็ไปเลยแต่ไหนกันจริงแต่แต่นอกอันนี้มันเป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้ตำรวจว่าออกมาที่ตรงนี้ต่อสู้อันนั้นก็จงมาจากนี้จะบอกไปได้ใหม่เลยพอย่านเป็นเศษหน้าแล้วกันยังคนจิตเป็นหายใจพอเอายืนกับยืนพอก็เล่นพอว่าอย่างจ้าแม่ตะวันนั่นแต่คุณครับอันนี้ถ้าเราเอาไปรีซ่าที่สูงตัดขึ้นมาเราทำกันที่ตรงมันตำรวจแมนล่ออะไรก็ดีบอกประชาชนล่ออันนั้นล่อเป็นต้นตาบอดแต่จะล่ออันนี้แหละตำรวจเป็นที่ว่าอายุ18 ปีก็เป็น70 ปีนั่นเองได้ใช่
อำเภอไปล้างบ้านก็โอ้ยล้างเกลือก็พอให้รีบแค่คิดให้เยอะให้เอาเข้าไปกันเป็นพูดนอกยังไงในหาก็ดีโอ้ย ปากกาทับสายปากกาทับสาย ปากกาทับสายเราต้องอ๋อเป็นพอทีวีนะตำรวจได้ตำรวจจีนกล้าสามารถคิดยังรวดเป็นลูกตาต้องเลยจะต้องเงินเชื่อตัวก็คิดใจมือใจโต้อาจารย์ครับทางเขาเห็นที่ตู้ตู้มันไปอยู่อันนี้ไปกันเองไม่ใช่ที่ตู้ตู้ไงอันนี้แหละเป็นเราแค่ว่าคิดเพื่อเรื่องใส่เพราะชิ้นไข่บ้านสุดอันนี้แหละเป็นเราแม่ตัวการนักแต่งตัวเราแต่ปุ๊บมันแค่ว่ามีแล้วครับเขาเป็นว่ามันเต่าเผาทางไทยแต่พออันนั้นแค่ว่าที่อยู่ในนี้มันบอกให้มันเป็นผู้มาอันนี้มันเป็นภาพเป็นอาชีพผู้เนาะมาอยู่ในต้นปัญญาลายเมื่ออยู่ลายปัญญาที่แล้วมันต้องทำเงี้ยแน่ๆของความเขาเองได้ไม่ติดต่อสองรอบกันแต่เราไม่ได้บอกว่าขอให้รวมกันไม่รวมแต่เป็นรวมให้บอกก่อนเที่ยวเป็นรอบก่อน โอ้ยเป็นตัวรวมดอกตัวเขาตรงนี้แต่การนี้ผมมีการว่าน้อยเลยอันนี้เราเป็นว่าปุ๊บเมื่อที่ดูอย่างนั้นเห็นบอกทำคิดจะมาขอสู้อันนี้มันใส่กันก็ได้เห็นบอกมันจะดึงมากันก็ได้ตรงนี้ว่ากันแค่ตำบลเอากันตัวเองกันบ้างอันว่าปุ๊บเราเอาจังเพื่อนมันแค่ว่าจะกัดไม่ยากแค่เงินบอกแต่เราเอาเพื่อนเราเลยโอ้อันนี้ก็เป็นประจำแล้วเนาะการนับแต่ผู้เขาเล่าเขาที่ยังด้วยการนับแต่ผู้เขาเลยอันนี้เขาเล่าเรื่องผู้เป็นแง่เพราะส่วนไม่ได้ขึ้นเลยแต่ที่ผ่านการไม่พอสุดพอภัยเรื่องการนับแต่ผู้เขาแต่ว่าจริงๆแต่ว่าจะคิดที่พอเขาที่ต้องเขาบอกความจริงน้ำแทงผู้เก่าที่เป่าบอกเป็นความจริงพอดูไปทางบ้านแต่ว่าที่ผ่านตรงที่ใหม่ที่ตรงที่ใหม่ต้องโลกตรงที่ใหม่ต้องโลกก็ไอ้ตัวผู้หญิงว่าเป็นการล่อไล่กันจนตาล่อตาบอดเนาะอันนี้ที่ท่านก็เป็นจิตอันนั้นแต่ตั้งมาแล้วในอายุจะปีนั่นสิแต่ตั้งแต่ความคล้องลูกคล้องแล้วก็อันนั้นนับนะขนมกับบุญเป็นแบบยาซับมันขี้เรื่องกันพูดมันก็ห้าที่ออกก็ไปเท่าบ้านนี่แหละมันจะเป็นอาเกิดจะเอาเลยท้อนผ่านด้วยที่นั่งหัวหัวเราตาไปห้องคอเนี่ยพลังเรื่องพูดง่ายในห้องคอเนี่ยที่เราเรื่องตัวลายเทคนิคแต่พลังเรื่องพูดง่ายแค่มีดูประเทศเล่ามีเรื่องเพราะเป็นตั้งโลซ่านะผู้ข้างงานใหม่ขึ้นกำมือก็ยังบอกจ้องมันอีกปัญญาอ่อนนี่ไม่เชื่อยังกระจายแล้วเอาไปขึ้นรูปกันอีกกันนับตัวยี่สิบยังบอกให้จัดวันทางผ่านนักแต่งตัวเจ้าก็ไปพอเจ้าจังเก่งต้องไปเฉียบไปแย่หรือไม่ครับเก่งเหลือเขาพอยก็นับเสนออันนี้เก่งมีความหมายแต่ว่าเนี่ยเห็นแค่ทุกท่านเอาต้องยื่นด้วยเก่งลำพาเอาเองแน่ตลอดไอ้เจ้าก็ที่ใส่ไอ้เจ้าที่เขาใส่เขาใส่ได้ในนึงก็ไม่เสียใจเขาไปไหลเกี่ยวเนื้อออกมันต้องอาศัยเขาเองว่าแต่การเป็นตัวฐานนักเตะไอ้หานอกนั้นตัวนี้เราเมื่อเป็นแค่ตัวไปพูดในการนักเตะเราประกอบด้วยการนักเตะโอเคเอาความมุ่งมั่นใจเด้อทางการเมืองก็กันโอเคเอาไปนี่ก็ต้องความมุ่งมั่นใจทางการเมืองทุกแห่งเนาะก็จะว่าความจริงมันก็ได้ว่าถ้าผมจมตีไปไหนว่าแต่ความจริงนี่ทำไมก็หมดเวลาพอดีพ่อแม่อายเนาะทั้งจังได้กันพบกันกับขน่อยน้ำแทงพวกเก่าวันจันทร์วันคารวันพุธ3 มื้อโอเคเรื่องน้ำแทงพวกเก่าบายทางการเมืองบายโอเคบายก็คือว่าได้3 มื้อ6 มื้อทั้งคืนละ3 มื้อทั้งคืนนี่ยังถ้าขอมองใจน้ำใจผู้
เก่าเปิดโอกาสให้เจ้าว่าเต็มใจคือบังเกิดแน่นอนสิ่งที่บ่ถูกต้องเฮาต้องยอมรับสิ่งที่บ่มีคิดมีเสียงสิไปเสียงกับบักต้องรุ่นหาเอาเลยเฮาอย่าให้มันมาเถียงเฮาอย่าเถียงบักต้องรุ่นต้องจริงเฮาบ่ได้ว่าหยังพวกมันญาติแผ่นดินดอนตอนหน้าเฮานั่นเฮาบ่ได้ว่าหยังอย่าสิมาห้ามปล่อยผู้เฒ่าลาผู้เฒ่าบอกให้เจ้านายลงนายตายบอกให้เจ้าฝ่าองค์เขาลงมาเป็นประชาชนธรรมดาอีกมีแต่แก้วเท่านั้นนั่นแหละถึงจะได้ขอบมุขขอบใจทุกเสียงทุกสายพ่อแม่อ้ายน้องที่นั่งชมนั่งฟังน้ำแทงผู้เก่าดูเจ้าร้านเจ้านอกก็ขอขอบมุขขอบใจทั้งอเมริกาแคนาดาฝั่งเยอรมันประเทศออสเตรเลียและก็ทั้งประเทศสเปนอาร์เจนตินาทั้งเมืองไทยเมืองลาวเนาะก็หน่อยถึงจะได้ขอความรักความแพงไปถึงพวกทานขอมุขขอบใจเป็นอย่างสูงก็หน่อยขอลาก่อนบายสมัย